สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธรดาจันเศรษฐีเลขที่2ม4/2ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบลก็จะมาพูดเรื่องคลื่นเสียงค่ะฮัลโหลทุกคนได้ยินเสียงเบลไหมคะได้ยินค่ะเอทุกคนรู้ไหมคะว่าเสียงเกิดจากอะไรเรามีคำตอบค่ะเสียงนะคะเกิดจากการสั่นของวัตถุค่ะวัตถุที่สั่นแล้วทำให้เกิดเสียงเราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงค่ะแล้วเสียงพูดที่เราได้ยินกันล่ะคะสำหรับมนุษย์นะคะการที่เราได้ยินเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของสายเสียงซึ่งอยู่ภายในกล่องเสียงบริเวณด้านหน้าของลำคอค่ะเรียกว่าลูกกระเดือกค่ะมนุษย์สามารถควบคุมเสียงได้โดยใช้ฟันลิ้นและริมฝีปากค่ะซึ่งจะทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกันแต่แน่นอนค่ะว่าเสียงจะมีประโยชน์อย่างสมบูรณ์ได้ต้องมีการได้ยินค่ะเมื่อเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุแสดงว่าวัตถุนี้ได้รับพลังงานนะคะพลังงานนี้ก็จะถูกถ่ายโอนผ่านอากาศมายังหูผู้ฟังค่ะแต่ถ้าไม่มีอากาศเป็นตัวกลางเราจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะทุกคนคะเสียงที่เราได้ยินเนี่ยนอกจากจะถือว่าเป็นพลังงานรูปหนึ่งแล้วยังถือว่าเป็นคลื่นอีกประเภทหนึ่งด้วยนะคะช่วงเวลาที่เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงมายังหูของผู้ฟังนะคะขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างกันค่ะห่างมากใช้เวลานานห่างน้อยนึงก็ใช้เวลาสั้นกว่าค่ะและความเร็วของคลื่นเสียงนะคะจะขึ้นอยู่กับชนิดของตัวกลางและอุณหภูมิค่ะตอนนี้ทุกคนก็ทราบกันแล้วนะคะว่าเสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่งที่เคลื่อนที่โดยอาศัยตัวกลางค่ะดังนั้นเสียงจึงมีสมบัติเหมือนคลื่นค่ะได้แก่การหักเหการสะท้อนการแทรกสอดและการเลี้ยวเบนค่ะ4ข้อนั่นเองค่ะเมื่อทุกคนได้ดูวิดีโอนี้นะคะก็จะทำให้ทราบว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรและผู้ฟังได้ยินเสียงได้อย่างไรนะคะหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้วิดีโอเลยค่ะดิฉันนางสาวธรดาก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มามอบความรู้เรื่องคลื่นเสียงให้กับทุกคนค่ะก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ